สวัสดีครับพบกับผมนะครับเขมรัตน์สุธรรมวาทกับ Dirt Bike Riding Test ครับโดยนิตยสาร Riding ครับครั้งนี้เราได้มีโอกาสทบทวนนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์จากอีกฝากหนึ่งของโลกนะครับก็คือ Husqvarna TE 450นะครับซึ่งเป็นรถ Enduro นะครับเป็น Enduro ที่ถ้านับย้อนไปในยุคปี 2010 นะครับรถรุ่นนี้ถือว่ามีความทันสมัยในตัวเองอยู่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะครับรูปทรงของรถซึ่งเป็นการผสานเอาชิ้นส่วนในแต่ละชิ้นเนี่ยมาใช้งานได้อย่างสมเหตุสมผลอีกหนึ่งเทคโนโลยีก็คือระบบหัวฉีดครับได้ถูกนำมาใช้เรียบร้อยแล้วในยุคนั้นนะครับรถที่ใช้ทดสอบกันวันนี้นะครับต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเป็นรถที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบนักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสะเทือนแล้วก็ระบบเครื่องยนต์เองระบบสตาร์ทที่ให้มานะครับค่อนข้างจะรัดกุมเลยทีเดียวกับการสตาร์ท2รูปแบบครับสตาร์ทด้วยมือนะครับซึ่งจะมีขั้นตอนเซฟตี้มาให้อีกเล็กน้อยนะครับไม่ได้เซฟที่ขาตั้งนะครับแต่เป็นการเซฟที่จะต้องบีบคลัตช์ทุกครั้งแม้จะอยู่ในตำแหน่งของเกียร์ว่างนะครับก็ยังจะต้องบีบคลัตช์รถจึงสามารถสตาร์ทได้ติดนะครับส่วนในเรื่องของสตาร์ทเท้านะครับก็มีมาให้สำรองนะครับถึงแม้ว่าอยู่ในช่วงของแบตเตอรี่ซึ่งมีกำลังไฟไม่พอให้มอเตอร์สตาร์ททำงานครับก็สามารถใช้ระบบสตาร์ทเท้าจุดระเบิดให้เครื่องยนต์ทำงานได้เช่นกันนะครับระบบหัวฉีดก็ยังคงสามารถทำงานได้นะครับแสดงว่าหัวฉีดเนี่ยใช้พลังงานจากไฟฟ้าน้อยมากครับมิติของตัวรถเนี่ยก็คือเป็นรถฝรั่งนะครับสูงนะครับแต่ว่าความรู้สึกก็จะกลมๆนิดนึงนะครับในช่วงวางขาเพราะว่าจากถังน้ำมันที่ให้มาตัวนี้เป็นถังน้ำมันแต่งนะครับความจุจะเยอะกว่าถังปกตินะครับแล้วก็อย่างที่ดีก็คือมันเป็นแบบโปร่งแสงนะครับสามารถมองเห็นปริมาณน้ำมันในถังได้ครับบาลานซ์ของรถถือว่าไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวนะครับไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวก็คือจะสไตล์รถยุโรปก็คือจะสั้นสูงนะครับจะสั้นสูงการสะเทือนที่เซตมาเที่ยวนี้ออกสไตล์นุ่มนิ่มนะครับแล้วก็แม้แต่โชคหลังเองนะครับเรื่องความหนืดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับจะเน้นในเรื่องของการซับแรงกระแทกที่ส่งขึ้นมาจากด้านล่างนะครับบาลานซ์ของตัวรถในขณะขับขี่นะครับตัวนี้ในช่วงของการลีนรถช่วงเร่งออกเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับนั้นเวลาที่เร่งออกแรงๆเนี่ยจะต้องโฟกัสไปที่การตั้งรถให้เกือบจะตรงซะก่อนนะครับถึงจะสามารถเปิดคันเร่งออกไปได้เต็มที่นะครับในส่วนของการเข้าหาโค้งนะครับตรงนี้ถือว่าการทำงานของโชคหน้าเนี่ยให้สมดุลของการเอียงรถที่ดีมากครับคือเราสามารถที่จะเอียงรถด้วยการปักแล้วเลี้ยวเข้าไปได้ค่อนข้างจะลึกแล้วก็นิ่งครับการถ่ายทอดกำลังเนี่ยให้มาในลักษณะของความนุ่มนวลนะครับนุ่มแต่แน่นคือคนที่ชินกับอาการของรถที่เปิดปุ๊บมาปั๊บเนี่ยก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงเพราะว่าสไตล์ของรถ Enduro ยุโรปเนี่ยจะให้มาในลักษณะที่จะต้องเผื่อในการเปิดคันเร่งรอไว้สำหรับการรีดรอบหนักๆนะครับครับในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามได้เช่นเคยในนิตยสาร Riding นะครับคอลัมน์ Dirt Bike Riding Test ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ